ชมบ่อยๆนะคะต้องเป็นช่วงที่น้ำหลากนะคะน้ำล้นอ่างห้วยขี้เหล็กแล้วก็มีการระบายน้ำมาที่จะก่อให้เกิดน้ำตกแห่งนี้นะคะนี้ชมไม่บ่อยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ชมน้ำตกในแองการานิคมคำสร้อยนะคะไม่ต้องไปหาดูไกลเลยค่ะน้ำตกค่ะอ่างห้วยขี้เหล็กสร้างให้เราได้ชมแล้วนะคะยอดมากเลยเป็นโปร่งทานไหลล้นหลั่นลงไปสวยงามค่ะถ้าน้ำสีใสมากกว่านี้จะโอ้โหสุดยอดเลย Amazing เลยแค่ได้ยินเสียงน้ำไหลก็มีความสุขน้ำตกกลายเป็นน้ำตกตามฤดูกาลกลายเป็นน้ำตกเลยนะคะน้ำไม่ขึ้นจะลงห้วยนะคะจะไหลซอลงห้วยพอน้ำฝนก็กลายเป็นน้ำตกอันนี้น้ำล้นจากห้วยขี้เหล็กเนาะเสียงดังสนั่นกล้องเกาะพายุโพดุลของน้ำตกในแองการานิคมคำสร้อยน้ำไหลลดหลั่นใครยังไม่เคยเห็นเราก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะที่น้ำมันจะตกแล้วก็ไหลรุนแรงขนาดนี้อิทธิพลของน้ำมีพลังมากจริง